Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Anne's channel วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงรสชาติอาหารในภาษาอังกฤษกันค่ะ ก่อนที่แอนจะมาพูดถึงเรื่องรสชาติหรือว่า taste นะคะแอนจะขอพูดถึงความแตกต่างระหว่าง flavor and taste ก่อนนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าคำว่า flavor and taste เนี่ยมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาเนี่ยจะแยกสองคำนี้นะคะ คือมันจะไม่เหมือนกันคำแรกนะคะคือคำว่า taste คำนี้นะคะก็คือเป็นการที่เราเนี่ยรับรู้รสชาติด้วยลิ้นของเราเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะส่วนคำว่า flavor คำว่า flavor ตัวนี้นะคะจะเป็นการที่เราเนี่ยรับรู้รสชาติแต่ไม่ใช่ด้วยลิ้นเท่านั้นนะคะจะเป็นการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสอื่นๆอย่างเช่นกลิ่นหรือว่าการสัมผัสอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆจำไว้นะคะว่าคำว่า flavor and taste เนี่ยไม่เหมือนกันค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆก็รู้ความแตกต่างระหว่างคำว่า taste and flavor กันแล้วนะคะเรามาดูคำที่ใช้อธิบายรสชาติในภาษาอังกฤษกันค่ะโดยทั่วไปนะคะรสชาติหลักๆเนี้ยก็จะมีอยู่5รสนะคะก็คือหวานเปรี้ยวเค็มขมแล้วก็อูมามิค่ะตัวแรกนะคะก็คือคำว่าหวานซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า sweet ตัวอย่างเช่นนะคะ The pineapple was sweet The pineapple was sweet ตัวที่2นะคะก็คือคำว่าเปรี้ยวค่ะซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า sour อย่างเช่นนะคะ I love the sour taste of limes I love the sour taste of limes คำที่3นะคะคือคำว่าเค็มคำนี้นะคะจะมาจากคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือนะคะแต่ถ้าเป็นรสชาติเค็มเนี่ยในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า salty ตัวอย่างเช่นนะคะ This bacon is too salty for me This bacon is too salty for me ส่วนตัวที่4นะคะคือคำว่าขมนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า bitter ตัวอย่างเช่นนะคะ Black coffee without sugar is often bitter Black coffee without sugar is often bitter ส่วนรสชาติหลักตัวสุดท้ายนะคะก็คือ umami ตัวนี้นะคะมันจะแปลว่ากลมกล่อมนั่นเองนะคะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบใช้กันมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ The broth was rich and smooth with lots of umami flavors The broth was rich and smooth with lots of umami flavors นี่ก็คือรสชาติหลักๆ5อย่างนะคะต่อไปนี้อันก็จะมาพูดถึงคำที่อธิบายรสชาติคำอื่นๆค่ะตัวแรกนะคะก็คือคำว่าจืดหรือว่าแบบไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า bland ตัวอย่างเช่นนะคะ The soup is very bland it could use more spices The soup is very bland it could use more spicesส่วนอีกคำหนึ่งนะคะก็จะแปลว่าไม่มีรสชาติเหมือนกันนะคะภาษาอังกฤษจะเรียกว่า tasteless ตัวอย่างเช่น The soup was watery and tasteless The soup was watery and tasteless ส่วนคำต่อไปนะคะคนไทยเนี่ยจะชอบค่ะก็คือคำว่าเผ็ดหรือร้อนนะคะเราจะใช้คำว่า spicy ตัวอย่างเช่นนะคะ Ever since I was a child I have had a predilection for spicy food. Ever since I was a child, I have had a predilection for spicy food. ส่วนคำต่อไปนะคะก็จะมีความหมายว่าเผ็ดหรือร้อนเหมือนกันนะคะก็คือคำว่า hot ตัวนี้นะคะจะมี2ความหมายแรกก็คือร้อนอย่างเช่นว่าเราทำกับข้าวเสร็จใหม่ๆเนี่ยคือกับข้าวร้อนหรือว่าของร้อนนะคะส่วนอีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็จะแปลว่าเผ็ดหรือร้อนค่ะส่วนคำต่อไปนะคะจะตรงกันข้ามกับคำว่าเผ็ดหรือร้อนนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า mild คำนี้นะคะจะแปลว่าอาหารที่แบบอ่อนๆรสชาติไม่จัดมากนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ I prefer mild cheese instead of strong types of cheese. I prefer mild cheese instead of strong types of cheese. รสชาติต่อไปนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยชอบกันนะคะก็คือรสชาติฝาดแบบขมๆนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า astringent คำนี้นะคะจะแปลว่าฝาดอย่างเช่นผลไม้ที่ยังไม่สุกหรือว่า
ยกตัวอย่างเช่นมะระนะคะมะระขี้นกอย่างเงี้ยก็จะขมใช่ไหมมะระขี้นกในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า bitter melon นะคะ bitter melon ค่ะส่วนรสชาติสุดท้ายที่แอนจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ savory savory รสชาตินี้นะคะเราจะได้ยินบ่อยในพวกแบบ cooking show อะไรพวกนี้นะคะคำว่า savory ตัวนี้นะคะมันจะเป็นรสชาติที่อร่อยแบบเผ็ดแล้วก็เค็มแต่ว่าจะไม่มีรสชาติหวานนะคะตัวอย่างเช่น small savory biscuits provide simple appetizer small savory biscuits provide simple appetizer นี่ก็คือตัวอย่างของรสชาติอาหารนะคะที่เราใช้กันทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะคะส่วนคราวหน้าเนี่ยอันจะมาพูดถึงลักษณะของอาหารนะคะอย่างเช่นอาหารที่มีกลิ่นฉุนอาหารมันอาหารคาวอะไรพวกนี้นะคะยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะคะก็ถามมาได้ในคอมเมนต์ค่ะยังไงแล้วเนี่ยอันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้อันด้วยนะคะThat's it for today. Until I see you next time, like always, stay safe. Bye!